ในขณะที่ทางด้านคาริมข่านอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICJ หรือว่าศาลอาญาโลกก็ได้ให้เหตุผลในการตัดสินใจยื่นคำร้องขอให้มีการพิจารณาอนุมัติการออกหมายจับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลรวมถึงโยฮาฟกาเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลและเน้นย้ำว่าอิสราเอลนั้นไม่มีความคล้ายคลึงกับกลุ่มฮามาสนะครับโดยทางด้านคาริมข่านนั้นบอกว่าเขากำลังขอให้ ICC ออกหมายจับเนทันยาฮูและกาเลนในข้อหาต้องสงสัยก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติอย่างไรก็ตามการประกาศของคาริมข่านนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับอิสราเอลและประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริการวมถึงอังกฤษนะครับแล้วก็ผู้พิพากษาของ ICC นั้นถ้าจะมีการอนุมัติการออกหมายจับนั้นหมายความว่าสมาชิก ICC 124 ประเทศก็ควรจับกลุ่มเนทันยาฮูรวมถึงโยฮาฟกาเลนและบรรดากลุ่มฮามาสหากว่าบุคคลเหล่านี้เดินทางไปยังประเทศเหล่านั้นแต่ถ้าว่าศาลนั้นไม่มีกลไกการบังคับใช้หมายจับแต่อย่างใดด้านเนทันยาฮูนั้นก็ประณามความเคลื่อนไหวบอกว่าการขอหมายจับนั้นเป็นความน่ารังเกียจและก็บอกว่าคาริมข่านนั้นเปรียบเทียบอิสราเอลซึ่งเป็นประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยกับกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นฆาตกรสังหารหมู่ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเน้นย้ำว่ามันไม่มีความเท่าเทียมใดๆระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกระนั้นคาริมข่านก็กล่าวเพิ่มเติมในการให้สัมภาษณ์บอกว่าอิสราเอลซึ่งมีระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยและศาลฎีกาไม่มีความคล้ายคลึงกับกลุ่มฮามาสอย่างแน่นอนและอิสราเอลมีสิทธิทุกประการในการปกป้องประชาชนและนำตัวประกันกลับคืนมาแต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่ได้รับอนุญาตให้ก่ออาชญากรรมสงครามหรือก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติก็คือหมายความว่าคาริมข่านนั้นยืนยันนะครับว่าอิสราเอลมีสิทธิป้องกันตัวเองได้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปเข็นฆ่าพลเรือนชาวปาเลสไตน์ตามอำเภอใจครับเหมือนกับที่โจเซฟบอรอลนะคะผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปเนี่ยก็ออกแถลงการยืนยันว่าสิ่งที่ศาลโลกเนี่ยได้มีการออกหมายหรือว่าออกแถลงการนั้นอิสราเอลต้องมีการปฏิบัติตามคำสั่งของศาลโลกในการยุติปฏิบัติทางทหารในเมืองราฟาแล้วก็ยืนยันด้วยว่าการที่อิสราเอลเนี่ยมีการผลักดันหรือว่าอพยพชาวปาเลสไตน์ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็บุกเข้าไปไม่ว่าจะเป็นที่ฉนวนกาซาหรือว่าเวสต์แบงก์เองก็ตามนั้นเหมือนผลักดันชาวปาเลสไตน์ไปสู่หายนะมีการกดดันนะคะทั้งเรื่องของการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกด้วยว่าแม้ว่าวันนี้ทั่วโลกจะพุ่งความสนใจไปที่ฉนวนกาซาแต่อย่าลืมว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นสถานที่ที่หน่วยงานของทางการปาเลสไตน์ตั้งอยู่วันนี้เราเห็นความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทั้งเรื่องของการโจมตีตามอำเภอใจในการลงโทษหรือแม้กระทั่งมุ่งเป้าไปเรื่องของพลเรือนชาวปาเลสไตน์คำถามจากโจเซฟ บาเรลก็คือว่าวันนี้ใครเป็นคนติดอาวุธให้กับพวกเขาแล้วใครที่มีการขัดขวางไม่ให้มีการป้องกันการโจมตีเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของการทำตามคำสั่งศาลโจเซฟ บาเรลมองว่าอิสราเอลนั้นควรจะต้องมีการปฏิบัติตามอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของภัยคุกคามทางการเงินที่ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีคลังของอิสราเอลเนี่ยมีการระบุว่าจะหยุดโอนรายได้จากภาษีที่มีการจัดสรรให้กับทางการปาเลสไตน์ซึ่งมันอาจจะเป็นการคุกคามความสามารถในการจ่ายเงินให้กับพนักงานหลายคนซึ่งโจเซฟ บาเรลมีการเรียกร้องให้มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะครับคือโจเซฟ บาเรลนั้นบอกเนี่ยนะครับว่านอกจากในฉนวนกาซาที่ถูกอิสราเอลเนี่ยโจมตีเป็นรายวันอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ในเขตเวสต์แบงก์เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะก็คือว่าชาวอิสราเอลเนี่ยไปไล่ที่ชาวปาเลสไตน์ไปรุกนะฮะไปบุกเขาและลงโทษอย่างไม่มีเหตุผลอย่างที่โจเซฟ บาเรลบอกเนี่ยนะฮะคือมีการโจมตีตามอำเภอใจลงโทษผู้ตั้งถิ่นฐานไม่ให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับก็คือหมายความว่าสหภาพยุโรปนั้นก็มองเห็นชัดเจนนะครับว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยมีการดำเนินการลักษณะที่ไม่เป็นธรรมกับชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์แล้วก็ไปยึดพื้นที่ของเขานะครับในขณะที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับมันกำลังลุกลามบานปลายสร้างความเกลียดชังไปแก่ชุมชนชาวยิวทั่วทั้งโลกและหนึ่งในประเทศที่มีชาวยิวอาศัยอยู่มากที่สุดในโลกนั่นก็คือที่แคนาดานะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีการรายงานข่าวนะครับว่ามีการยิงกันหลายนัดที่โรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งในเมืองโตรอนโตของแคนาดาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นให้ข่าวว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่มีคนเห็นผู้ต้องสงสัยก้าวลงจากรถสีดำแล้วก็ลั่นกระสุนใส่โรงเรียนประถมศึกษาบาอิชายามุสกาในเขตนอร์ทยอร์กทำให้บริเวณด้านหน้าอาคารโรงเรียนนั้นได้รับความเสียหายนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นจากสงครามในฉนวนกาซาตำรวจในโตรอนโตประกาศนะครับว่าจะเพิ่มกำลังในนอร์ทยอร์กมากขึ้นรวมถึงโรงเรียนอื่นๆและก็โบสถ์ยิวด้วยบอกว่าจะไม่มีการเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับอย่างพอลครอฟซิกก็บอกว่าอย่างไรก็ตามนั้นยังไม่ควรด่วนสรุปเกี่ยวกับแรงจูงใจของอาชญากรรม
นักการเมืองอย่างจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาและสมาคมชาวยิวระบุว่าการกระทำดังกล่าวนั้นแสดงออกถึงการต่อต้านกลุ่มเซมิติกเหตุกราดยิงที่โรงเรียนประถมศึกษาของชาวยิวนั้นเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจนะครับผู้กระทำความผิดต่อต้านกลุ่มเซมิติกได้ไร้ยางอายที่จะต้องรับผิดชอบในการกระทำดังกล่าวส่วนดักฟอร์ดนายกรัฐมนตรีแห่งรัฐออนตาริโอเนี่ยก็โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าการประท้วงต่อต้านชาวยิวอย่างโจ่งแจ้งนะครับซึ่งหมายความว่าทุกฝ่ายนั้นเนี่ยเหมือนจะยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์กราดยิงที่ในส่วนของโรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งในเมืองโตรอนโตของแคนาดานั้นเนี่ยนะครับเป็นการดำเนินการเนี่ยนะครับในเรื่องของการต่อต้านชาวยิวเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้เขาบอกว่ามันเป็นโรงเรียนสตรีชาวยิวที่อยู่ในโตรอนโตนั่นเองครับค่ะขณะเดียวกันนะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะอีก2 สัปดาห์เนี่ยจะมีการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปนะคะปรากฏว่าผู้นำของฝรั่งเศสนั้นเดินทางไปเยือนเยอรมนีและก็มีการพูดคุยหารือกันโดยเอมมานูเอลมาครงเนี่ยหลังจากที่ได้ไปถึงที่เยอรมนีนั้นก็มีการเรียกร้องทั้งเรื่องของรูปแบบการปกครองต่างๆเรียกร้องการปกครองประชาธิปไตยจากแนวคิดชาตินิยมแล้วก็ยังบอกได้ว่าวันนี้เราอาจจะลืมไปว่านี่คือการต่อสู้เพื่อการปกป้องประชาธิปไตยถ้าเกิดว่าพรรคฝ่ายชาตินิยมครองอำนาจในยุโรปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลายอย่างมันคงจะไม่เหมือนเดิมและยังมีการเน้นย้ำด้วยว่าต้องการให้ชาวยุโรปนั้นลงคะแนนเสียงให้กับพรรคการเมืองที่ฝรั่งเศสสนับสนุนแล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่ปกป้องยุโรปขณะที่ผู้นำของเยอรมนีนะคะปฏิบดีฟรังก์วอเทอร์ชไมเออร์ก็บอกว่าพันธมิตรฝ่ายประชาธิปไตยในยุโรปเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นแล้ววันนี้เอมมานูเอลมาครงก็ชี้เห็นแล้วว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก่อนการเลือกตั้งในยุโรปเนี่ยมันแตกต่างจากการเลือกตั้งครั้งก่อนหน้าแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูผลการสำรวจเนี่ยจะเห็นว่าทางด้านของเอมมานูเอลมาครงเองนั้นณวันนี้เองเนี่ยการเลือกตั้งนะคะหลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะไม่ได้เป็นไปเหมือนที่เขามีการคาดการณ์เนื่องจากว่าพรรครัฐบาลของเขาเนี่ยมีคะแนนตามหลังพรรคฝ่ายขวาจัดแล้วก็แม้ว่าทางด้านของเยอรมนีเองก็เหมือนกันนะที่มีคะแนนแตกต่างกันระหว่างพรรคฝ่ายขวาจัดกับทางด้านของพรรครัฐบาลค่ะครับคือตอนนี้เนี่ยหลายชาติในสหภาพยุโรปเนี่ยคุณผู้ชมครับกำลังกังวลในการเลือกสมาชิกรัฐสภายุโรปนะฮะเพราะวิตกกังวลว่าฝั่งขวาจัดหรือว่าฝั่งที่โปรรัสเซียเนี่ยจะชนะในสภายุโรปดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าประเทศมหาอำนาจในยุโรปไม่ว่าจะฝั่งของเยอรมนีไม่ว่าจะฝั่งของฝรั่งเศสไม่ว่าจะฝั่งของอังกฤษเนี่ยนะฮะอังกฤษเนี่ยอาจจะออกไปจากในส่วนของ Brexit จากยุโรปแล้วแต่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือว่าบรรดาขวาจัดเนี่ยนะหรือว่าพรรคที่เรียกว่าไม่เอากับตะวันตกเนี่ยนะเริ่มที่จะได้รับคะแนนนิยมมากกว่านะเพราะว่าหลายฝ่ายนั้นมองเห็นว่าบรรดาชาติที่ไปโปรสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะครับพรรคที่ไปโปรสหรัฐอเมริกาสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนและเหมือนกำลังซ้ำเติมวิกฤตในประเทศอยู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ตรงนั้นคุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่หลายฝ่ายนั้นกำลังวิตกกังวลนั่นก็คือสถานการณ์ระหว่างจีนกับไต้หวันว่ามันจะลุกลามบานปลายหรือไม่หลังจากที่ไล่ชิงเต๋อนั้นเนี่ยครับได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจีนก็มีความเคลื่อนไหวด้วยการซ้อมรบเนี่ยรอบเกาะไต้หวันถึง2 วันด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ยครับล่าสุดนะคุณผู้ชมปรากฏว่าไมเคิลแมคคอลสมาชิกสภานิติบัญญัติสหรัฐนั้นเนี่ยครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ